สำนักงานตำรวจฮ่องกงฉันถามนายอีกครั้งนายสืบคดีอะไรกันแน่คดีธรรมดาคดีธรรมดาสืบคดีธรรมดาจนเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้กองกับหัวหน้าทีมสืบสวน ICAC เกือบจะตายแพ็คคู่นายล่วงเกินใครกันแน่ ตอนนี้เรา2 คนปลอดภัยแล้วผมสัญญาจะไม่กระทบถึงความปลอดภัยของคนอื่น หมายความว่านายคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของนายนายสัญญาแล้วก็จะปลอดภัยเหรอไม่สิทธิ์อะไรเบื้องบนกล่าวโทษมาฉันต้องตอบยังไงนายช่วยสอนฉันหน่อยสิฮะไว้จี้หมิงรายงานของนายหนามากแต่ฉันอ่านหมดแล้ว ผู้กำกับเก่าน ายสืบคดีบุกไปสืบเดียว ประเมินความสามารถตัวเองสูงไปไหมด้วยพฤติกรรมที่วู่วามแบบนี้ ถ้าทำให้หน่วยปราบปรามหรือว่าทั้งกรมตำรวจเป็นแพะรับบาปให้นายรับผิดชอบไหวไหม ขอโทษครับผม ประโยคของข้อที่ 30 คืออะไรตอบฉันมา เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายต้องทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งปากเปล่าหรือเป็นลายลักษณ์อักษรครับผม คดีที่มอบหมายให้นายไม่ทำดันเลือกคดีแล้วไปสืบเอง ฉันรู้ว่าสารวัตรเฉาให้โอกาสนายหลายครั้งแล้ว แต่นายก็ยังขัดขืนคำสั่ง แล้วนายว่าผู้กำกับหน่วยปราบปรามอย่างฉันต้องจัดการยังไงถึงจะยุติธรรม เป็นความประมาทของผมเองไม่เกี่ยวกับคนอื่นผมยินดีรับการลงโทษครับผม ฉันว่าจะให้นายพักงานชั่วคราว จะได้มีเวลาสำนึกผิด พุ่มกับ จะขอร้องก็ได้นะแต่นายต้องบอกมาก่อนว่านายสืบอะไรอยู่ ผมสงสัยว่าคดีตกเขาของอีใจซือหลักฐานไม่อยู่ในที่เกิดเหตุของจั๋วถิงกวงเป็นหลักฐานปลอมเพราะว่าผมมีพยานแล้ว ที่จะยืนยันว่าพยานเวลาของเขาลินดาลีตอนนั้นไม่ได้อยู่กับจั๋วถิงกวงแบบนี้จั๋วถิงกวงก็ขัดขวางกระบวนการยุติธรรมผมมั่นใจว่าเป็นคนร้ายที่ฆ่าอีใจซือตาย นายสงสัยว่าจั๋วถิงกวงไม่ให้นายสืบต่อ ก็เลยฆ่านายบิดปาก ครับผม ที่นายพูดมาทั้งหมดเป็นแค่การเดาสุ่มของนายเองนายกับตระกูลจั๋วไม่ปล่อย เป็นเพราะว่าจั๋วลื่อเซิงลูกชายบ้านจั๋วเกี่ยวข้องกับคดีข่มขืนเพื่อนของ ผม นาย ดูว่าเป็น2 เรื่องครับผม ประเด็นคือคดีอีจ้ายสือตกเขา นายไม่ควรก้าวก่ายตั้งแต่ต้นจนจบ ต่อให้นายมีหลักฐาน นายก็ควรมอบให้เจ้าของคดีจัดการกรมตำรวจไม่อนุญาตให้ใครหน้าไหน สืบคดีโดยพลการ โดยที่อาศัยการเดาสุ่มฮะ ถูกต้อง เอาเป็นว่าคดีอีใจายซื้อตกเขากับคดีตู้คอนเทนเนอร์มอบให้อีกทีมหนึ่งจัดการแล้วซึ่งปากคำของจั๋วอีฝัน ระบุไว้ชัดเจน ดังนั้นจะมุ่งไปทางคดีลักพาตัวส่วนนายเขียนรายงานเสร็จแล้วส่งตรงมาที่ออฟฟิศฉันเลย ครับผม ผู้กองเหวยจี้หมิงกำลังตรวจสอบฟู่เทียนเย่ากับจั๋วถิงกวง ครั้งก่อนที่เราถูกขังในตู้คอนเทนเนอร์ ผมเดาว่าเป็นฝีมือของจั๋วถิงกวงเหมือนกัน เป็นไปได้ไหมว่าเหวยจี้หมิงมีหลักฐานความผิดแล้ว ก็เลยจะฆ่าเขาปิดปาก ผมจะลองถามเขาให้ครับ ไม่ต้องหรอกสารวัตรเฉาออกคำสั่งแล้วไม่ให้เหวยจี้หมิงตรวจสอบต่อ แต่เราตรวจสอบได้ ฉันมีลางสังหรณ์ไม่ว่าเราสืบได้อะไร สุดท้ายมันก็จะเหนื่อยเปล่า ทำไมครับ นี่ ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลของจั๋วถิงกวงกับฟู่เทียนเย่า หลักฐานหาย หลักฐานไม่เพียงพอ คดีหมดอายุความยุติการตรวจสอบ พยานให้ปากคำเท็จศาลสั่งยกฟ้อง ถูกต้อง หลายปีมานี้ขอแค่เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเขาสองคน ระหว่างการตรวจสอบ มักจะมีอุปสรรค สุดท้ายก็เงียบหายไป แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะโชคดีตลอดชีวิต แต่ละครั้งต่อให้มีหลักฐานยืนยันความผิดแล้ว พวกเขาก็มีวิธีคลี่คลายสถานการณ์ อย่างเมื่อ10 ปีก่อน มีทนายที่สงสัยว่ารับสินบนตายอย่างมีเงื่อนงำวันที่ก่อนทนายคนนี้ตาย เคยมีปากเสียงกับผู้ช่วยของฟู่เทียนเย่า แต่ว่าทาง ICAC ไม่มีโอกาสแม้แต่จะสอบปากคำและเมื่อ5 ปีก่อน มีนักวิเคราะห์เศรษฐกิจอยากฟ้องกรุ๊ปถิงหุยปลอมบัญชี แต่ผ่านไปไม่กี่วันนักวิเคราะห์คนนี้บอกว่าตัวเองเป็นโรคประสาทยอมรับความผิดทั้งหมดไว้คนเดียว ที่ฉันพูดไปมันก็แค่เสี้ยวหนึ่งของทั้งหมด ยังมีอีกหลายคดีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก ปิดคดีแบบรวบๆสุดท้ายก็เงียบหายไปฉันแค่สงสัยมากกว่า เพิ่งแค่พวกเขา2 คน ไม่น่าจะสะอาดหมดจดแบบนี้ คุณหมายความว่าคุณสงสัยว่ามีเบื้องบนบางคนช่วยเหลือ ถ้าฉันบอกว่าใช่ นายยังจะกล้าตรวจสอบคดีนี้อีกไหม ไม่ว่าฝั่งนู้นจะเป็นใคร ขอแค่ทำผิดกฎหมายเราก็ต้องจับ ถ้าเป็นเบื้องบนจริง ๆ ผมว่ามันคงยากหน่อย ไม่ต้องห่วงถ้าผู้ว่าอนุมัติมาแล้ว เราจะก่อตั้งทีมพิเศษ ระหว่างสืบสวน ไม่ต้องสนใจระเบียบการเดิม ถ้ามีอะไรให้รายงานผู้ว่าคนเดียว เข้ามา
หัวหน้าจาง หัวหน้าลั่ว จิเฟิงนอกจากเราสองคนเสี่ยวหวงก็อยู่ในทีมพิเศษด้วยเหมือนกัน ทั้งสองคนจำไว้ภารกิจครั้งนี้ต้องเก็บไว้เป็นความลับห้ามเปิดเผย รับทราบ หัวหน้าคะ ฉันดูประวัติดักฟังของหลายปีแล้ว พบว่ามีชื่อฝรั่งคนหนึ่งปรากฏขึ้นบ่อยครั้ง ทุกครั้งที่ ICAC จับผู้ต้องสงสัยได้กำลังจะสาวไปหาบุคคลที่น่าสงสัย ชื่อนี้ก็จะปรากฏตัว แต่สุดท้ายจะได้รับคำสั่งจากเบื้องบน บอกให้ทุกหน่วยงาน ไม่ต้องเสียทรัพยากรตรวจสอบต่อทำให้ทำการจับกุมคนไม่ได้ค่ะ ต่อให้จับได้ก็แค่ ลูกน้องของจัวถิงกวง ใช่ค่ะ ใครๆก็รู้ว่าพวกเขาทำงานให้จัวถิงกวง แต่พวกเขาทุกคนบอกว่าไม่เกี่ยวกับจัวถิงกวงแถมยังรีบรับผิด แล้วก็ยอมรับข้อหาทั้งหมดไว้เองค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษของคนที่เธอพูดถึงเมื่อกี้ชื่ออะไร มาร์ติน ก่อนหน้านี้เราตรวจสอบคดีฟอกเงินเต่าเลิ่นชื่อนี้ปรากฏขึ้นอีกครั้งค่ะ อาถิง มาตินนัตตีกอล์ฟวันเสาร์นี้นะ ฉันจำได้ คืนนี้ฉันนัดมาร์ตินไว้ คลิปที่จะเปิดให้ฟังสำคัญที่สุดค่ะ มาตินบอกว่าประชุมชั้น10 เสร็จแล้ว รับรองว่าเรื่องนี้จะสาวไม่ถึงเรา ฉันจะได้จองตั๋วเครื่องบินไปนวดที่เกาะบาหลี คลิปนี้อัดไว้ตั้งแต่วันไหน คลิปนี้อัดตั้งแต่วันที่ 17 เดือน 2 4 โมงเย็นค่ะ ซึ่งก็คือวันที่เราเชิญฟู่เทียนเย่ามาสอบปากคำคดีอีจ้ายซื้อฟอกเงินอหลวนสะกดรอยตามพวกเขาไปถึงโรงแรมแล้วอัดไว้ค่ะ วันที่ 17 เดือน 2 วันนั้นคุณจางมีประชุม แล้วเราก็ได้รับคำสั่งจากเบื้องบน ให้เราไม่ต้องเสียทรัพยากรตรวจสอบต่อ ดังนั้นชั้น10ในคลิป อาจจะเป็นชั้น10ของที่นี่ ชั้น 10 ระดับสูง หลิวจิ้นสง หลีเจิ้งเทียน ซื่อหมาอิง เหอจันเต๋อ มาร์ติน เจ้าขังเจี้ยน นายว่าสารวัตรเฉาไม่ให้นายสืบจัวถิงกวงต่อ นายสืบคดีอะไรเหรอ ใช่อีจ้ายสือไหม ฉันคิดว่าการตายของอีจ้ายซือไม่ใช่อุบัติเหตุง่ายๆ เดิมทีเรามีพยาน2 คนยืนยันว่าวันเกิดเหตุจัวถิงกวงไปจุดเกิดเหตุจริง แต่จู่ๆวันที่2รองประธานผู้จัดการแบงก์ว่านจีลินดาลีมามอบตัว บอกว่าตอนเกิดคดีเขาอยู่กับจัวถิงกวง ตอนนั้นฉันจับจัวถิงกวงไม่เห็นเขาพูดถึงเลย สุดท้ายพยาน2 คนนั้นกลายเป็นผู้ต้องสงสัย นายจะบอกว่า ลินดาลีถูกจัวถิงกวง จ้างมาโกหกหลังจากเกิดเรื่องแหละ ต่อมาฉันจะตรวจสอบลินดาลีให้ปากคำเท็จหรือเปล่า ที่ไหนได้ฉันสืบจนรู้ว่าเขาอาจจะช่วยจัวถิงกวงฟอกเงิน ฉันสะกดรอยตามไปโรงงานก็เลยโดนทำร้าย เรื่องหลังจากนั้นพวกนายก็รู้แล้ว เห็นชัดเลย ว่าจัวถิงกวงรู้ว่านายตรวจสอบเขา ก็เลยชิงลงมือก่อนฆ่านายปิดปาก คิดเหมือนกันเลย ยังมีอีกเรื่องฉันอยากเตือนนาย วันนั้นอีฝันโทรมาหาฉันให้ฉันไปช่วยนายแปลว่าเขารู้ความใน แต่ตอนสอบปากคำเขาบอกตำรวจว่าเขาถูกคนลักพาตัวเขาน่าสงสัยมาก ฉันขอนะถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่าใจอ่อน ไม่มีหลักฐานทำอะไรไม่ได้เลย อีกอย่าง วันนั้นก็ปล่อยให้ฉันตายไปเลยก็ได้ แต่ก็โทรให้นายมาช่วยฉัน เป็นมโนธรรมที่คนธรรมดาควรมี ฉันคิดว่าอีฝันไม่ใช่คนชั่วจัวถิงกวงเป็นพ่อเขาต้องปกป้องครอบครัวอยู่แล้ว เขาเองก็ลำบากใจ ถ้าเขารู้ว่าครอบครัวเขาทำแต่เรื่องชั่วๆ ก็ยังจะเข้าข้างอีก แบบนี้อีฝันเป็นคนดีหรือเลวกันแน่ ตอนนี้เขาชื่อจัวอีฝัน ไม่ใช่จางอีฝัน เขาเคยเห็นเราเป็นเพื่อนหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ จี้หมิง เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรใช่ไหม พี่ก็รู้ดี ฉันไม่พอใจ แต่ก็ขอบคุณที่พี่มาเยี่ยมฉัน อย่าคิดมากเลย พักผ่อนหลายๆวัน ลาหยุดไปก่อน ฉันไม่พอใจเพราะฉันอยากสืบคดี ไม่อยากให้คนชั่วลอยนวล ควันออกหูแล้วมั้ง พี่เคยสอนฉัน ถ้าคิดว่าถูกต้องก็ยืนหยัดต่อไป
ตอนนี้ไม่ใช่ว่าฉันไม่ยืนหยัดแต่ระบบงานไม่อนุ สาร ญาต วัตรเฉากับผู้กำกับเก่ากดขี่นายเหรอ พี่หาว่าฉันผิดเหรอ นี่สองคนนั้นคิดว่าตำรวจต้องทำตามคำสั่ง บางทีนายอาจจะเผลอทำอะไรจนขัดคำสั่งพวกเขา พวกเขาไม่ได้เจาะจงเล่นงานนาย แต่ถ้าพูดอะไรสะเทือนใจนาย ก็อย่าไปถือสาเลยนะ ถ้าเปลี่ยนเป็นพี่เบื้องบนไม่ให้พี่สืบพี่จะยืนยันสืบต่อไหม ฉันจะไม่เลิกล้มการเป็นตำรวจ เพราะว่างานนี้มอบให้ฉันหลายอย่างเลย พี่ก็คิดว่าฉันควรยืนยันที่จะสืบ ต้องดูความสามารถของนายเอง ถ้านายเก่งจริง ปิดคดีเองได้ นายก็คือฮีโร่ แต่ถ้าเก่งไม่จริง จะมีแต่เสียกับเสีย ยิ่งทำให้ตัวนายเองด้อยค่าลง ฉันขอเตือนนายให้หยุดซะ กลับมาอยู่ในกรอบ ถ้าไม่อย่างนั้นนะยังไม่ทันสืบ เบื้องบนก็ไล่นายออกแล้ว รุ่นน้องเอ้ย ถ้าไม่ยืนหยัด แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามีความสามารถหรือเปล่า จะเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป อันนี้ลองสูบของฉันดู กลิ่นพิเศษมากนะ ฮ่องกงไม่มีขาย ต้องวานเพื่อนซื้อมาจากเมืองนอกเลยนะ พี่แนะนำทั้งทีต้องลองอยู่แล้ว ลินดาลี ฉันจำเขาได้ค่ะ เขาเป็นไฮโซขยันออกสังคม ฉันมักจะเห็นเขาอยู่ในนิตยสารคนดังหลายเล่มค่ะ เขามีเส้นสายกว้างขวาง คนรอบกาย มียศสูงและรวย ฉันจำได้ว่ามีนิตยสารเคยถ่ายรูปเขาตอนตีเทนนิสกับผู้กำกับเหอค่ะ ลินดาลีรู้จักโจถิงกวงสนิทกับผู้กำกับเหอด้วย เขาเก่งงานสังคมแนะนำให้สองคนนี้รู้จักกัน ไม่ใช่เรื่องแปลก เท่ากับผู้กำกับเหออาจจะเป็นมาร์ตินที่เขาพูดถึง ก็เป็นไปได้ แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งตัดคนอื่นทิ้งไป ผมสืบมาหมดแล้ว ในบัตรประชาชนไม่มีใครใช้ชื่อมาร์ตินเลยสักคน เป็นไปได้ว่าเคยใช้ชื่อนี้ สมัยเรียนหนังสือ เสี่ยหวง ช่วยไปตรวจสอบโซเชียลมีเดียของพวกเขาทุกคน แล้วก็ถ้าหากจำเป็นอาจจะต้องให้ช่วยสะกดรอยตามคุณซื้อมา แล้วก็ผู้กำกับเหอ รับทราบ เจียเฟิงนายช่วยตรวจสอบผู้กำกับหลีต่อต้านคอร์รัปชัน ผู้บัญชาการหลิว แล้วก็ผู้กำกับเจ้า เริ่มต้นจากอสังหาที่พวกเขารายงาน เป็นของกรุ๊ปถิงหุยหรือเปล่า รับทราบ ลูกสาวของผู้กำกับเจ้าชอบโพสต์รูปลงเน็ต รูปส่วนใหญ่เป็นภาพกินข้าวกับพ่อแม่ ไม่ว่าดีไม่ดีก็ถ่ายหมดทำให้ยืนยันว่าคุณจางวิเคราะห์ถูกต้องตระกูลเจ้าเน้นเรื่องกิน ไม่ค่อยยึดติดเรื่องแต่งตัวบ้านรถยนต์ ในบรรดาคนรวย ชีวิตของพวกเขาถือว่าเรียบง่าย แล้วก็ความเป็นอยู่ของผู้บัญชาการหลิวก็เรียบง่ายดี ฉันไปธนาคารกลางมา ขอให้เจ้าหน้าที่ทางแบงค์มอบประวัติบัญชีของทั้ง5 คน ผมเป็นหัวหน้าหน่วยสืบสวน ICAC จางเย่าจูนี่คือหมายสารของผม รบกวนคุณช่วยส่งมอบบัญชีของทั้ง5 รายชื่อนี้ให้ผม เคที่ มีคนนั่งหรือเปล่า ไม่มีนั่งสิ ว้าว นี่คุกกี้ของโรงแรมถิงหุยใช่ไหมเนี่ย อือหือ ฉันอยากซื้อตั้งนานแล้วอ่ะ เขาว่าหาซื้อยากนะ ฉันไปหลอกถามแคที่เลขาของคุณซือหมา คุณซือหมาไปที่โรงแรมถิงหุยบ่อยมาก เขาซื้อคุกกี้ราคาแพงมาแจกแขกที่ร่วมงานของ ICAC แถมยังเบิกบินค่าใช้จ่าย คุณซือหมาไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลยค่ะ ผมไปฝ่ายบัญชีตรวจสอบบินที่คุณซื้อมาขอเบิก นอกจากคุกกี้ของถิงหุยแล้ว ที่เหลือมีแต่ของจุกจิก ICAC ไม่ได้กำหนดยอดเงินมอบของขวัญให้แขก ถึงเขาจะซื้อของแพงก็เถอะ แต่ว่าเขาก็เบิกตามราคาจริง ไม่มีกินนอกกินในเลย ในโซเชียลมีเดียของ 5 คนนี้ นอกจากผู้บัญชาการหลิว ส่วนอีก 4 คนไม่ได้ติดต่อกับผัวเมียแซ่จั๋วเลย แต่ต่อให้เป็นผู้บัญชาการหลิว ก็มีครั้งเดียวที่ไปร่วมงานการกุศลของถิงหุย มีรูปถ่ายกับคุณนายจั๋วแค่รูปเดียว อีกอย่างยืนกันไกลมาก ความรู้สึกเหมือนไม่สนิทกัน ผู้กำกับเหอกับลินดาลีนัดกันไปตีเทนนิส อีกอย่างมีแค่เขา2 คนด้วย ฉันเดาว่า2 คนไม่ได้เป็นแค่เพื่อนง่ายๆ แต่ตอนนี้เรายังยืนยันไม่ได้ว่า2 คนนี้มีเรื่องชู้สาวส่วนตัว หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินของจัวถิงกวง ตอนนี้เหลือคนที่ต้องตรวจสอบอีกแค่คนเดียว นั่นคือผู้กำกับหลี วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติ โลกเปลี่ยนแปลงต่อ ใน ต้าน ฐา คอร์ นะ รัปชัน ผู้ ไม่ กำกับ เปลี่ยน ต่อ แปล ต้าง นคอร์รัปชันเป็นตัวแทนองค์กร ชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่มีผลงาน ICAC
ตั้งแต่ก่อตั้งในปี 1974 ส่งเสริมนโยบายต่อต้านคอร์รัปชัน ลบล้างความอายุติธรรมในสังคม ฮ่องกงดีที่มี ICAC นี่คือคำติดปากของประชาชน บ่งบอกถึงไม่ใช่แค่ภารกิจของเรา ปกป้องความยุติธรรมซื่อสัตย์ของฮ่องกงยังเป็นความหวังที่ประชาชนฮ่องกงคอยจับตาดูอย่างใกล้ชิด ดังนั้นผมหวังว่าเจ้าหน้าที่ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ อย่าหลงระเริง ต้องขยันต่อไป อ๋อครับ คุณหลี อ๋อ น้ำมะนาวไหมครับ ขอบใจนะ ไม่เป็นไรครับ จริงสิ ไม่เห็นนายขึ้นมารับรางวัลเลย ต่อให้ไม่มีรางวัลผมก็ไม่อู้งานหรอก ฉันเห็นนายเข้าๆออกๆน่าจะงานยุ่งนะ ฉันก็ได้ยินมาจากเพื่อนร่วมงานน่ะฉันไม่แน่ใจก็เลยจะถามนายหน่อย นายเป็นแฟนกับลูกสาวฉันเหรอ 44เรียนตั้งแต่เช้าแล้วเป็นยังไงบ้าง ฉันไหวค่ะ วันนี้ทำบัตรพนักงานให้เจฉิงด้วยนะ ได้ค่ะ ฉันมาทำงานที่นี่ได้จริงเหรอคะ ไม่อยากเหรอ มีแต่คนอยากเข้ากรุ๊ปเจ้าเฉียงนะ เปล่าค่ะ ฉันอยากทำค่ะ ฉันอยากเรียนรู้จากพี่ แต่ฉันทำอะไรไม่เป็นจริง ๆ เมื่อก่อนเอาแต่ร้องเพลงอย่างเดียว ไม่ต้องห่วงนะฉันจะหาครูที่ดีที่สุดมาสอนเธอเราข้อความอยู่เหรอ เปล่าค่ะ อีฟันอ่านแต่ไม่ตอบเหรอ ใช่ค่ะ ตั้งหลายวันแล้ว ฉันแค่เป็นห่วงเขานะคะ คนที่ต้องการความห่วงใยที่สุดคือเธอนะ เธอต้องรู้ว่าครอบครัวเขา ฉันรู้ คือ ค่ะพี่จือซิน อาจารย์มาแล้วค่ะ ตั้งใจเรียนอย่าคิดฟุ้งซ่าน อาจารย์คะ ครับ ฝากด้วยนะ โอเค เชิญนั่ง วันนี้จะสอนวิธีดูกราฟนะ เราจะเริ่มจากกราฟง่าย เชื่อฉิงเป็นคนหัวไว ฉันเคยคิดว่าเขาแค่ร้องเพลงเพราะเท่านั้นค่ะ เจียฉิงเป็นเด็กฉลาด แต่เป็นเพราะตอนเด็กๆ ยากจนไม่ได้ส่งเสียเขาเรียน ฉันดูออกว่าคุณเอ็นดูเขา ถามหน่อย ที่คุณช่วยเหลือเขาอยู่ในแผนของเราด้วยหรือเปล่าคะ ไม่เลย ฉันตั้งใจอยากจะช่วยเขาจริงๆ จะไม่คิดจะหลอกใช้เจียฉิง ส่วนแผนการของเรา เราเพิ่งแย่งที่ดินของจัวถิงกวงมา ตอนนี้ต้องเดินก้าวที่2 ๆ ผมหาคุณหลี มาแล้วเหรอ สวัสดีครับ นั่งตามสบาย ฉัน อ๋อ ชงชาไว้แล้ว ครับ ขอบคุณครับ ประกาศนียบัตรขอบคุณหลีเจิ้งเถียนให้ความอนุเคราะห์เป็นวิทยากรต่อต้านคอร์รัปชัน ประธานผู้จัดการใหญ่จัวถิงกวง สุขสันต์วันแม่ นานแล้วไม่มีใครดื่มชาด้วย เสี่ยวซานไม่กลับบ้านตั้งหลายปีแล้ว ทั้งหมดนี้ของเสี่ยวซาเหรอครับ เอ๊ะตุ๊กตาหมีตัวนั้น ครั้งแรกที่เสี่ยวซานสอบได้ที่ 1ของห้องฉันซื้อให้เขา ตอนนั้นเขาต้องกอดทุกคืนถึงจะนอนหลับ ตอนนี้โตแล้วไม่ชอบของเล่นแล้ว งั้นคนนี้เนี่ยจะเป็นคุณแม่ของเสี่ยวซาน ชาหลงจริงเป็นของโปรดแม่เขาเลยเหรอมานั่งดื่มด้วยกัน ครับ บรรดาพวกเขา5 คน นอกจากผู้กำกับหลีกับผู้กำกับเหอ ที่เหลือ3 คนไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลีซิ่วเจีย และจัวถิงกวงเลย ถ้ากับว่าตอนนี้เราตัดผู้บัญชาการหลิวคุณซื้อมากับผู้กำกับเจ้าไปได้เลย แต่ว่าผู้กำกับหลีดูธรรมะธรรมโม ไม่น่าทำเรื่องผิดกฎหมาย รู้สึกว่าเขาไม่ใช่มาร์ตินเลยค่ะ ผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่ได้วัดจากภายนอก ถ้าอย่าลืมสิ ผู้กำกับหลีกับจัวถิงกวงติดต่อกันมากสุด ห้ามมองข้ามเด็ดขาด เนื่องจากทีมของเราคนน้อย นับตั้งแต่นี้ ต้องตรวจสอบแบบเน้นเฉพาะ ผู้กำกับหลี แล้วก็ผู้กำกับเหอ รับทราบ คุณพ่อ
ก่อนผมกลับฮ่องกง บินไปอเมริกา เป็นเพื่อนเมเปิลคลอดลูก ดูสิ หลานชายของพ่อ หน้าตาดี แงอยู่แล้ว ผมคิดว่าคิ้วของเขาคล้ายกับคุณพ่อ เหมือนฉันน่ะดีแล้ว แต่อย่าไปเหมือนแกเลย นี่คุณคะ คุณโจเหมาห้อง VIP แล้วคุณเข้าไม่ได้ค่ะ คุณจัวคะฉันมีธุรกิจอยากจะร่วมมือด้วย แกออกไปก่อนไป ถนนหมายเลข 10 โดนเธอแย่งไป เรายังจะร่วมมือกันได้เหรอ ฉันอยากจะร่วมมือพัฒนาโซหลงเฉิงกับคุณค่ะ อืม นอกจากฉันมีถนนหมายเลข 10 แล้ว ยังมีทีมงานอสังหาระดับโลกทำงานให้ฉัน ถ้าหากเราร่วมมือกัน ถึงตอนนั้นไม่ได้มีเพียงรูปลักษณ์ภายนอกที่สง่าของถิงหุย ฉันมั่นใจว่าจะสร้างพื้นที่หลงเฉิงให้ยิ่งใหญ่อลังการได้ ในเมื่อเธอพูดตรงๆ ฉันก็ไม่กลัวที่จะเปิดอกพูดกับเธอ ฉันจะร่วมมือกับคนที่ไว้ใจได้เท่านั้น ซึ่งไม่ใช่เธอ ฉันรู้ว่าถนนหมายเลข 10 เคยอยู่ในโปรเจกต์ของเท่าแก่จัว ฉันไม่ได้อยากจะแย่งหรอกค่ะ แต่ทางฟิลิปปินส์กำลังจะเริ่มลงมือโปรเจกต์ X แล้ว ฉันเองก็มีที่ดินอยู่ในหลายเมืองของเอเชีย ยกเว้นยังไม่มีในฮ่องกง ดังนั้นการประมูลที่ครั้งนี้ฉันมั่นใจมาก โปรเจกต์ฟิลิปปินส์ของเธอเกี่ยวอะไรกับฮ่องกงล่ะ โปรเจกต์ X เป็นโปรเจกต์ข้ามชาติในเอเชีย จุดประสงค์ที่ฉันมาหาคุณในครั้งนี้ เพราะอยากร่วมมือกับคุณทำในส่วนฮ่องกงให้ดี ช่วงนี้ฉันงานยุ่ง คิดว่ายังไม่อยากร่วมมือด้วย ไว้ค่อยว่ากัน ไฮรสนิยมดีจัง ที่โอแวนเฮอร์แพน คุณรู้จักยี่ห้อนี้ด้วยเหรอ เสื้อผ้าของดีไซเนอร์ยุโรป ไม่ใช่ว่าใครใส่แล้วจะดูดีหมด คุณรู้เรื่องแฟชั่นดีเหมือนกันนี่ งานดีไซน์ของเขา ไม่ได้ชอบกันทุกคนหรอกนะ คุณไปโรโรบาร์หรือเปล่า ฮะ ทุกครั้งที่ทีโอมาฮ่องกงต้องไปบาร์นี้ อย่าบอกนะว่าไม่รู้ อ๋อ จะไม่รู้ได้ยังไง ผมไปบ่อยมากเลย ค่ะ ไว้เจอกัน เอาดื่ม ดีไซเนอร์ชื่อดังทีโอแวนเฮอร์แพน มาที่นี่บ่อยใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขามาฮ่องกงทีไรต้องมาที่นี่ทุกครั้งค่ะ งั้นผมขอเล่าที่เขาชอบดื่มที่สุด อ๋อได้ค่ะ สักครู่ค่ะ บังเอิญจัง แก้วนี้น่าจะเป็นไวน์แดงที่ทีโอชอบดื่มที่สุด คุณถู เชิญนั่ง รสนิยมดีนะ ผมไม่รู้ว่าคุณเองก็มีรสนิยมเรื่องไวน์ ชนค่ะ จนครับ เคยแต่คุยธุรกิจกับพ่อคุณ ไม่ค่อยได้เจอคุณ ความจริงคุณเป็นคุณชายรองตระกูลจัว คุณสมบัติดีมาก ทำไมพ่อคุณถึงไม่มอบหมายงานให้ทำล่ะ คงเพราะผมเก่งแต่สร้างเรื่อง คุณพ่อไม่สบายใจให้ผมท ความหมายของคุณคือ คดีแอบถ่ายในโรงแรมน่ะเหรอ ำคุณรู้เรื่องนั้นด้วยเหรอ SD การ์ดใบนั้นตกอยู่ในมือของฉัน แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันให้พี่ชายคุณไปแล้ว หวังว่าจะไม่โกรธที่ฉันก้าวไก่าย ผมไม่โทษคุณอยู่แล้ว แถมยังต้องขอบคุณคุณด้วย ถ้าไม่ได้คุณ
ครั้งนี้คุณพ่อตีผมตายแน่ แต่ตอนนี้ผมตั้งใจทำงานจะพิสูจน์ตัวเอง อยากได้ความมั่นใจจากคุณพ่อ คุณต้องมั่นใจในตัวเอง คุณมั่นใจในตัวเองก่อน คนอื่นถึงจะมั่นใจในตัวคุณ รู้ไหมนานมากแค่ไหนแล้ว คุณเป็นเพียงคนเดียวที่ชื่นชมผม คุณพูดถูกนะ สิ่งที่คุณพ่อกับพี่ชายทำได้ ผมเองก็ทำได้ คุณทำได้อยู่แล้ว คุณจะทำได้ดีกว่าพี่ชายและพ่อของคุณอีกค่ะ พูดดีมากชนครับ ว้าว อาหารทะเลสดมากเลย คุณแนะนำได้ดีจริง คุณชายชอบก็พอแล้ว ๆ นี่ เปลี่ยนรถใหม่ รุ่นนี้ดีมากนะ ผมติดตั้งเครื่องป้องกันเครื่องดักฟังด้วย เคยถูกคนดักฟังไปแล้ว ต้องฉลาดหน่อย เครื่องป้องกันเหรอ กันเอาไว้ก่อน คุณก็ติดตั้งด้วยสิ อาชีพอย่างเรา มีความลับเยอะ คุณพูดถูก สิ่งที่คุณแนะนำต้องดีที่สุด มา ขอโทษนะครับ ฮัลโหล ฟ้องไม่ได้เหรอทำไมเป็นแบบนี้ได้ ฉันจะรีบกลับไป ขอโทษทีนะครับ ผู้หญิงคนนี้จ้องแต่จะแก้แค้น ผู้หญิงคนไหนกวนประสาทคุณชาย ใจถูหมิ่นบ้านั่นไง ผมให้ทนายฟิลิปปินส์ฟ้องเขา ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีไหน สุดท้ายฟ้องไม่ได้ ฟ้องเขาทำไม ตอนอยู่ฟิลิปปินส์ผมกับเขาเซ็นสัญญาร่วมมือกันทำโปรเจกต์ X ที่ไหนได้เขาเปลี่ยนใจเขี่ยผมทิ้งเฉยเลย ผมเน่ะทุ่มทุนไปเยอะมากเลย แค่ช่วงแรกก็จ่ายไปตั้ง 80 ล้าน ฟังดูแล้วโครงการนี้ไม่ธรรมดาทำให้คุณชายร้อนรนมาก โปรเจกต์ X เป็นโปรเจกต์ศูนย์รวม วางแผน5 เมืองใหญ่ของเอเชีย ก่อสร้างเป็นศูนย์รวมท่องเที่ยวบันเทิง รวบรวมอยู่ในเมืองสินค้าเอเชีย ไม่ใช่แค่รัฐบาลฟิลิปปินส์ยังมีญี่ปุ่นรวมทั้งเกาหลีใต้ให้ความสำคัญกับโปรเจกต์นี้มาก ยิ่งยโสทำโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เอ๊ะ คุณว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงได้เก่งขนาดนี้นะ ถูมินน่ะเป็นคนที่ตาถึงมาก เจ้าหน้าที่รัฐหญิงที่รู้จักกับเขามานานดีบิว ปีนี้ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นระดับสูงของกระทรวงเศรษฐกิจ ถูมินใช้เส้นสายนี้ เริ่มงานโปรเจกต์ X ICAC เสร็จแล้วมา ขอบคุณค่ะ รู้สึกไหม่ว่าช่วงนี้สองคนนั้นใกล้ชิดกันมาก รู้สึก คุณคิดว่ามาร์ตินจะรู้ไหมว่าเราตรวจสอบเขาอยู่ ก็เลยจงใจแกล้งพวกเรานะคะ ไม่น่าหรอก แต่ถ้าถูกเขาจับได้ ทั้งโจถิงกวงไม่น่าดูเฉยๆหรอก เอ๊ะ เสื้อเธอเลอะตรงนี้ อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่เธอเป็นแฟนหัวหน้ารั่วไม่ใช่เหรอ เขาไม่น่าสนใจเซลล์หวงเรามั้ง ไม่ต้องห่วง ฉันรู้ว่านายแคร์เสี่ยวหวงมาก เดี๋ยวฉันจะถามให้รู้เรื่องเอง อ้าว เกี่ยวกับฉันด้วยเหรอ เกี่ยวสิ ไม่เกี่ยวได้ยังไงฮะเฮ้ย อ้าวพวกเขาหายไปไหนอะ อ๋อ คลาดสายตาแป๊บเดียว ขนมจีบ2-3 ชิ้นไม่พอเสี่ยวหวงกินเราเขากินเก่งมาก นี่น่าจะไปหาอะไรกินที่ร้านเฉียงจี้กันมั้ง เฉียงจี้ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงนะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วงเข้าใจไหมเดี๋ยวฉันจัดการให้ เฮ้ย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง เฮ้ย กินลูกชิ้นปลาไหม อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ่ะ คุณเอาเกี๊ยวไหมคะ อ๋อ ได้ อ๋อ ขอบใจ ขอบใจ มันยิ้มนิดๆคุณจางเคยบอกพวกเราไว้ว่าเรื่องความรักเนี่ยนะ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าถ้าแยกแยะได้แล้วก็มันน่าจะดีหน่อย เพราะว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ถ้าความสัมพันธ์มั่วไปหมด แบบนี้มันจะไม่ค่อยดีนะ เออ เข้าใจไหม เธอจะพูดอะไรเหรอ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ เปล่าหรอก ฉันแค่อยากจะถามว่าช่วงนี้พวกคุณทำงานกันอยู่หรือเปล่า เปล่านี่ อ๋อ ก็เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันทำไมฉันถึงรู้ไม่ได้ล่ะ บอกแล้วไงว่าไม่มี
ในเมื่อไม่เกี่ยวกับเรื่องงานงั้นฉันไม่เกรงใจเธอแล้วนะ อ๋อ เธอคงไม่คิดว่าฉันกับหัวหน้าลั่วมีอะไรกันมั้ง ไม่มีดีที่สุด ก็ไม่มีไง ฉันรู้ เธอคู่กับต้าหวงนี่นา อ๋อ เขากับต้าหวงเป็นคู่กันน่ะ คุณรู้หรือเปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นฉัน พอแล้วเสี่ยวหวง ถ้ากินให้อิ่มเลยนะ เดี๋ยวฉันจ่ายเอง พรุ่งนี้เจอกันที่ออฟฟิศ กิน กิน ต่อ อะไรก็ นะ พูดเนี่ยกินอะไรก็พูด ไม่เข้าใจเลยทำไมฉันต้องเชื่อฟังคุณขนาดนี้ทำไมฉันต้องตามคุณมาด้วยนะ น่ะสิ ทำไมนะ นั่นสิ ทำไมล่ะ เมื่อกี้คุณกินขนมจีบกับเสี่ยวหวงที่ออฟฟิศ แบ่งกันกินคนละคำ2 คำ แล้วก็ปัดอะไรที่แขนให้กันด้วยก็ไม่รู้ คุณหิวมากเลยเหรอ ขนมจีบหมดแล้วยังมาต่อที่เฉียงจี้อีก ทำไมไม่ชวนทุกคนไปด้วยล่ะ อ๋อ ถ้าอยากจะศึกษาเรื่อง ฉันกับเสี่ยวหวงกินขนมจีบด้วยกันหมดแล้วไปกินอะไรที่เฉียงจี้ใช่ไหม ใช่แล้ว อืม แล้วก็ฉันรับปากต้าหวงไว้ว่าจะช่วยเขาดูแลเสี่ยวหวงให้ดี เกี่ยวอะไรกับต้าหวงล่ะ คุณไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย คุณกับเสี่ยวหวงนอกจากเป็นหัวหน้ากับลูกน้องกันแล้ว เป็นอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า ไม่มีแล้ว แต่ช่วงนี้พวกคุณใกล้ชิดกันมาก คุยกันทุกเรื่องแถมยังทำลับๆล่อๆด้วย นี่ มองอะไรอย่ามองแค่ผิวเผิน ฉันกับเขามีเรื่องต้องคุยกันเธอตื่นเต้นทำไม ก็ฉันเป็นห่วงแฟนฉันนี่ เธอไม่ต้องตกใจหรอก ยังไงเหรอ ทั้งออฟฟิศรู้กันหมดว่าเธอชอบฉัน ไม่มีใครแย่งเธอหรอก คนในออฟฟิศพวกเขารู้แค่ว่าฉันชอบคุณ แต่ไม่มีใครรู้ว่าคุณชอบฉันหรือเปล่า ฉันบอกแล้วว่าอย่าดูผิวเผิน ดูอย่างพ่อเธอสิ เธอชอบว่าเขาเป็นคนชั่ว หาว่าเขาทำให้แม่เธอตาย รู้ไหมในใจเขาคิดถึงพวกเธอมาก คุณรู้ได้ไง เคยไปส่งเขาแค่ครั้งเดียวสนิทกันแล้วเหรอ 2 วันก่อนฉันไปบ้านเขา ในห้องรับแขกมีแต่ของของเธอตอนเด็กๆ รูปถ่ายครอบครัวเธอน่ะวางอยู่ตรงกลางของห้องรับแขกเลย ยังหาว่าเขาไม่ห่วงพวกเธออีก เชื่อเขาวางอะไรไว้ในห้องรับแขกก็ไม่เกี่ยวกับฉันซะหน่อย ทำไมคุณถึงเข้าไปบ้านเขา เขาไม่ชอบให้ใครเข้าบ้านนะ อีกแล้วเหรอ คุณทำแบบนี้อีกแล้ว ช่วงนี้เวลาฉันถามอะไรคุณเอาแต่สายหน้าไม่ตอบ ตกลงคุณปิดบังฉันกี่เรื่องอะบอกไม่ได้เลยเหรอ หรือว่าคุณไม่อยากคุยกับฉัน เธอไม่มั่นใจตัวเองเลยนะ ฉันจริงจังนะลู่จือฟัง ฉันบอกคุณอย่างชัดเจนแล้ว ว่าฉันชอบคุณมากๆ แต่ฉันไม่รู้ว่าจริง ๆ ในใจคุณคิดอะไร ฉันเหนื่อยมากขี้เกียจจะเดาแล้ว นี่คุณขำอะไรของคุณเนี่ยยังจะขำได้อีก ฉันโมโหอยู่นะ ฉันเห็นคุณขำฉันก็อยากขำแต่ฉันโกรธอยู่อะคุณรู้ไหมว่าฉันเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเหนื่อยโคตรๆเลย พี่แย่แล้วอะ ทำไมเหรอ พี่ต้องช่วยฉันนะ นายไม่พูดอะไรเลย ฉันจะช่วยยังไงเล่า คืนนี้ฉันนัดเพื่อนไปดื่มที่หลันกุ้ยฟาง เจอผู้หญิงคนหนึ่งมาหาถึงที่ บอกให้ฉันไปส่งที่บ้าน จู่ๆก็มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาหาว่าฉันมั่วกับแฟนเขาซ้อมฉันใหญ่เลย ฉันก็เลยต้องสู้คืน เฮ้ย นายบอกฉันก่อน มีคนเห็นนายถือมีดหรือเปล่า ตอนนั้นทั้งมืดทั้งวุ่นวาย ทุกคนเมากันแล้วเฮ้ยสุดท้ายเห็นแค่มีดปักอยู่ที่ตัวคนนั้น พี่ใหญ่ แต่ว่ามีดเล่มนั้น มีรอยนิ้วมือของฉัน พี่ช่วยฉันคิดหน่อยสิ ใจเย็นก่อนนะ เรื่องหลังจากนี้ฉันจัดการให้ เป็นไงบ้างคืบหน้าบ้างไหม ดูสิ หลักฐานเป็นกองยังไม่ได้เก็บ คืนนี้อยู่ถึงเช้าแน่ บอกแต่แรกสิ จะได้ซื้อของมาฝาก ช่วยไม่ได้ ช่วงนี้มีงานทำเยอะมากเลย ฮัลโหล
ตอนนี้ เรียกฉันมาด่วนเลย มีเรื่องอะไร มีอยู่เรื่องหนึ่งฉันคิดว่ามีแต่นายที่ช่วยฉันได้ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งต้องการป้องกันตัว ก็เลยแทงคนบาดเจ็บ คนโดนแทงเจ็บหนักไหม ไม่รู้สิ เรื่องทั้งหมดน่าจะไม่มีคนเห็น อยากได้คำแนะนำเหรอ ฉันว่านายรู้ดีกว่าฉันนะ ไม่ใช่ ฉันอยากให้นายไปห้องเก็บหลักฐาน สลับมีดให้ฉันหน่อย นายรู้ไหมว่าพูดอะไรอยู่ ขัดขวางกระบวนการยุติธรรมเลยนั่นน่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ5 ทุ่มคืนนี้ สถานที่หลันกุ้ยฟางโลโรมาตอนนี้หลักฐานอยู่ที่สอนนายไม่มีทางเลือก นายต้องช่วยฉัน นี่นายจะบ้าเหรอ เพื่อนกันไม่ได้ช่วยกันแบบนี้ เดี๋ยวก่อน นายดูคนนี้สิ นายคิดว่าควรช่วยเขาไหม นายไปเอารูปถ่ายมาจากไหน ฉันก็ไม่อยากทำขนาดนี้หรอก ถ้านายยอมช่วยฉัน ฉันจะเอารูปถ่ายให้นาย ไฟล์ที่อยู่กับฉัน จะลบทิ้งให้หมดเลย ขอบใจมากนะ อาซุยเคลียร์หลักฐานเสร็จหรือยัง อ๋อใกล้จะเสร็จแล้ว พวกนี้ไม่มีปัญหา พวกนี้ยังไม่เสร็จ ฉันจะเอาไปห้องเก็บหลักฐาน อ๋อขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ผู้กองเหวย นี่นุ่นพี่ งานยุ่งมากเหรอ มีแต่คดีใหญ่ ๆ ทั้งนั้นงานยุ่งมาก ถ้างั้นนี่ไม่กองก็ตรงนี้แล้วฉันเอาเข้าไปเก็บให้นะ โอเค เอาเข้าไปเลย นายมาทำไม ฮะ เอาห้องเก็บหลักฐานเองเลยเหรอ總掛念從前，球場上那可愛片段，突然又已1年，期望再會面舊朋友，就算生命未遙遠，但這刻或忘記，即使重聚再短，時光。